นี่คือน้ำตกวชิรธารนะครับมากี่ทีก็แรงโอ้ยน้ำตกแรงมากี่ทีก็เปียกขึ้นมาดูข้างบนนะครับดูข้างล่างแล้วมาดูข้างบนบ้างครับเราจะขึ้นต่อไปนะครับจุดเมื่อกี้ไม่ให้จุดสูงสุดข้างล่างนี้เป็นน้ำตกเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถึงแล้วค่ะจุดสูงสุดไม่มีอะไรทำไมปะโถจริงๆนี่เราสามารถรถจอดตรงนี้ก็ได้เลยครับนี่คือที่จอดรถมาดูจุดนี้ดีกว่านะครับตัวที่นี่สวยครับสวยจริงๆแต่ถ้าเลยนี่ไปแล้วนะครับเป็นนักหานะครับ